ดูเอาเถิดน้องสายฟ้าน้องพายุโชว์ลีลาต่อยเตะงานนี้มีสงสารครูฝึกเป็นอีกหนึ่งคู่แฝดที่น่ารักและแฟนคลับติดตามจำนวนมากอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุลูกชายสุดที่รักของซุปตาแนวหน้าเมืองไทยชมพู่อารยากับหนุ่มธุรกิจไฮโซน็อตวิสรุตโดยพี่แฟนคลับจะได้เห็นความน่ารักพัฒนาการของน้องๆได้ที่อินสตาแกรมของคุณแม่ชมอยู่ทุกวันล่าสุดแม่ชมโพสต์คลิปขณะที่น้องๆเรียนต่อยมวยในแคปชั่นดูเอาเถิดแน่นอนค่ะแคปชั่นแบบนี้ก็คือพี่แฟนคลับต้องเข้าไปดูเกินที่แม่ชมจะบรรยายออกมาได้จริงๆงานนี้เราจะได้เห็นความมุ่งมั่นของน้องแฝดทั้งต่อยและเตะยกละ10 ครั้งสลับกันไปมาและมาพร้อมกับความป่วนครูฝึกเบาๆจนพี่แฟนคลับต่างเข้ามาแซวบอกว่าเป็นห่วงครูฝึกจำนวนมากไม่รอช้าเราไปดูลีลาการชกมวยของคู่แฝดคู่นี้กันเลยจ้าเตะด้วยลูกเตะด้วยอ้าวทีมนั้นใส่มาผมใส่ให้ไม่ได้คนละข้างลูกใส่ได้ในข้างนี้ไว้ครับมันคนละข้างนะใส่ไม่ได้นะครับครับโอเคครับผมโอเคไหมโอเคครับมา1 2 3 4 5เอาใหม่6 7 8 9 10มาเตะก่อนเตะด้วยมาเตะก่อนเตะลูก1 2นับด้วย3ครับ4ครับเดี๋ยวก่อนนี้ให้ครบ10ก่อนดีค่อยถอดให้ครบ10ก่อนดีให้ครบ10ก่อนมาเตะครบ10ก่อนค่อยถอดครบ10ก่อนโอเคพี่เต๋อใส่กันเลยเล่นนานนะ3เอ้า4แรง5ให้ดูเป้าด้วยเร็วดูเป้าด้วย6มาอย่างนี้ลูกต่อให้ลูกมาต่อยนี่ต่อยมาต่อยนี่ต่อยเป้า1 10 ที2 3ครับอย่างไร4อย่างไร5แล้ว6แล้ว7แล้วครับ8นับด้วย9นับด้วย10มา10เตะด้วย10 ที1 2 3ครับ4 5 6 7เดี๋ยว8 9มาลงลึก10โอเคเก่งข้างครับข้างครับข้างซ้ายด้วยข้างนึงลูกฝั่งนึงก่อนฝั่งนี้ก่อนเลยฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายก่อนเลยมันจะหลบเจ็ดเป็นไงมองเป้าเลยเจ็ดแล้วไอ้คนเอาไม่นั่นไม่ให้ครบที่ก่อนเลยตั้งมายุ่งๆอย่าพุ่งนะครับให้ขาก่อนให้พายุก่อนครับมาเร็วปุ๊บ1 2แรง3 4 5ได้แล้ว6 7แล้วอีก3 ทีลง3 ทีเอาก้าจะไปแล้วเดี๋ยวการลุกขึ้นเร็วเตะได้ไหมเร็วเตะได้มา1มา2มาแล้วครั้งนี้เตะอัปคัตอัปอะไรมาแล้วต่อยก่อนโอ้ย1 2 3 10 ทีแล้ว10 ทีเดี๋ยวหัวชนไม่เอาหัวชนเปล่าไม่ได้ห้ามชนหัวชนเปล่าแต่ว่าหัวชนนี่ลูกดึงมาหัวชนไม่เอาหัวชนเตะก่อน1 2ครับ3เลย4เลย4แล้วแบบนี้4แล้วอย่าเพิ่งก่อนเตะก่อนมาเตะก่อนอย่าไม่เตะเลยก่อนมานะเร็วล็อกเก็ตมาแล้วต่อยแล้ว ล็อกเก็ตจะมาต่อยแล้วต่อยเร็วแรงกูเลยนี่แรงลูกเก็ตกูครับลูก1 2 3 4 5 6แล้วเตะโชว์แล้วเตะโดน1 2 3 4ลูกเก็ตกูลูกเตะลูกเก็ตกูลูก
ทีแล้วเตะก่อนเดี๋ยวพี่พายุไม่เตะแล้วเดี๋ยวล็อกเก็ตมาเตะแทนแล้วมาแล้ว สองลูกสามสี่ครับห้าหกเดี๋ยวก่อนยังไม่หกอีกสี่ทีแล้วเดี๋ยวเก็บมาเตะ4 ทีแล้ว4 ทีแป๊บนึงเลย4 ที7 8ให้2 ทีครับ2 ทีเตะก่อน2 ทีแล้ว2 ทีแล้วไม่เอานี่ต่อยไป ตีโอเคเก่งมากครับใส่ฟ้ามาพร้อมยังต่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ยังนับหนึ่งใหม่กูลืมต้นอีกนับไปนับด้วยคุณนับด้วยนะไปนับด้วยไม่มองต่อยเลยอย่างนั้นต่อยนะนับมายิงมาได้มาดิเดี๋ยวเป็นไหนมาดิมาก่อนในบอลนับ20ได้ไง ต่อยเลย มาก่อน20นู่นเก็บหัวอะไรไหมเนี่ย20มาถึงนับด้วย2เท่าไหร่แล้วมาเท่าไหร่แล้วนับก่อนดิเอาดิตอนแรกนี่โอ้ยไม่ใช้หัวเตะก่อนมาเตะก่อนทางนี้โดน1 2 3เดี๋ยวพี่เพิ่งเตะก่อนอย่าเพิ่งขี่ดิเตะให้ครบ10ก่อนครับให้ครบ10ก่อนนะเอาข้างซ้ายให้ครบ10ก่อนให้ครบ10ก่อนไหนอะไรเดี๋ยว เอาตกลงยุจะต่อยหรือไม่ต่อย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ